ดีค่ะยินดีต้อนรับกลับเข้ามาสู่ช่อง DIY BIY CIY ค่ะ Do it yourself build it yourself craft it yourself ถ้าเพื่อนๆเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ เราขอแนะนำตัวก่อนนะคะ เราชื่อ JP ค่ะ และตอนนี้เพื่อนๆกำลังอยู่กับซีรีส์ My Hands My Home โปรเจกต์บ้านๆที่เราจะเปลี่ยนบ้านทั้งหลังด้วยมือของเราเอง และตอนนี้เป็น EP 2 ของการ DIY เตาผิงไฟจำลองที่อยู่ด้านหลังของเรานี้ค่ะ วันนี้เราจะมาทำ texture ผิวของตัวเตาผิงไฟจำลองของเรากันนะคะ พร้อมด้วยการสร้างตัวเตาผิงไฟจำลองที่อยู่ด้านล่างนี้นะคะ แล้วก็ใส่เอฟเฟกต์เปลวไฟให้เหมือนธรรมชาติที่สุดค่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ นี่คือภาพแรงบันดาลใจในการสร้างเตาผิงไฟจำลองของเราค่ะ เพื่อนๆจะเห็นว่าผิวของเตาผิงไฟในภาพจะมีลักษณะเป็นคอนกรีตหรือว่าเป็นปูนเปลือยนะคะ ดูแล้วให้ความเป็นมินิมอลล็อบสไตล์ซึ่งเป็นสัญวัสดุที่เข้ากันได้ดีกับพื้นผิวไม้ค่ะและในการที่ทำให้เตาผิงไฟของเราออกมาคล้ายกับภาพต้นแบบ และตัวเราเองบรรลุเป้าหมายการ DIY ในงบประหยัดแต่ว่าดูดีทำให้เราคิดได้4โซลูชันที่คำนึงถึงเรื่องของราคาการติดตั้งและความสวยงามเรียงตามความถูกและง่ายที่สุดจากวอลเปเปอร์ไปจนถึงยากที่สุดและแพงที่สุดในความคิดของเราก็คือการใช้ปูนลอฟสำเร็จรูปที่มีขายตามท้องตลาดค่ะเราได้ทำตามแผนโดยการสั่งซื้อวอลเปเปอร์จากแอปออนไลน์มาและหวังว่ามันจะตรงตามภาพที่โฆษณาไว้แต่ว่าพอได้รับของจริงเรารู้สึกว่าสีมันคนละเรื่องเลยค่ะแนะนำว่าการซื้อวอลเปเปอร์ควรซื้อจากร้านที่ได้ดูของจริงจะชัวร์กว่าสำหรับเราออปชันนี้ถือว่าเฟลค่ะต่อมาเราเริ่มทำโซลูชันที่2ในการใช้ปูนยาแนวและปูนจริงผสมน้ำทาลงบนแผ่นยิปซัมเพื่อทดสอบการเกาะตัวและดูสีในตอนที่แห้งแล้วและนี่คือสิ่งที่ได้ค่ะเพื่อนๆคะนี่คือตัวสีที่เราทำมาแล้วนะคะอันนี้คือมันก็แห้งแล้วนะคะตอนนี้อันนี้จะเป็นสีปูนยาแนวสีแรกนะคะก็จะเป็นตัวเฉดที่ไลท์ที่สุดนะคะแล้วก็ตัวนี้เป็นยาแนวตัวที่2นะคะก็จะเข้มขึ้นมานะคะและนี่จะเป็นสีปูนนะคะปูนปอร์ตแลนด์ที่เราใช้ทั่วไปเนาะที่เราเอามาผสมกับทรายนะก็นี่คือ3สีที่เราได้นะอันนี้เป็นสีที่เราไม่ได้ทำ texture อะไรนะคะก็คือผสมแล้วเราก็ปาดไปเลยอันนี้จะเป็นตัวเพียวๆของสีตัวนั้นเลยนะคะส่วนอีกบอร์ดหนึ่งจะเป็น texture ที่เราใช้ตัวสีตัวบอร์ดแรกแล้วก็ผสมลงไปนะคะอันนี้คือเราจะใช้ตัวสีของปูนยาแนวสีไลท์นะคะผสมกับไอตัวสีเข้มนะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะแล้วอันนี้จะเป็นตัวสีปูนยาแนวสีไลท์ผสมกับตัวปูนปอร์ตแลนด์นะคะก็จะได้ประมาณนี้ texture นี้อันนี้เราไม่ได้ทำนะตอนแรกเราว่าเราก็จะผสมอยู่แต่ว่าเราก็ไม่ได้ทำตัวนี้ก็เหมือนกันค่ะตัวนี้เราใช้ตัวแปลงช่วยนะคะแต่ว่าปัญหาของเราตอนนี้ก็คือว่าเราต้องหาอะไรมาเคลือบเพราะไม่งั้นเนี่ยปูนอ่ะมันก็จะหล่นติดมือเลยค่ะเพื่อนๆลองดูนะคะเราก็ยังไม่รู้ว่าโซลูชันที่เราจะเคลือบเนี่ยเราจะใช้อะไรเคลือบเพราะว่าการที่เราฉาบไปอ่ะเราไม่ได้ฉาบหนานะแล้วเราผสมตัวน้ำลงไปในตัวปูนพวกเนี้ยมากกว่าปกตินะมันก็คือไม่ได้สัดส่วนของเขานะของเขาว่าถ้าเวลาแอปพลิเคชันที่ใช้จริงๆมันจะต้องหนาพอสมควรเนาะมันถึงจะสามารถที่จะแข็งตัวแล้วติดเป็นก้อนแบบว่าไม่มีฝุ่นผงอะไรออกมาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราไม่ได้ทำแบบนั้นนะคะเพื่อนๆมันก็เลยผิดวัตถุประสงค์ของเขานะเราก็เลยจะจำเป็นที่จะต้องหาตัวอะไรมาเคลือบอีกทีนะตอนนี้ก็กำลังคิดอยู่ค่ะเพื่อนๆแต่ตอนนี้เราลีนไปที่ตัวนี้นะคะเป็นตัวปูนยาแนวสีไลท์แล้วก็เบรกด้วยสีเข้มที่สุดนะคะเพราะว่าเราคิดว่ามันคล้ายๆกับตัวรูปที่เราต้องการมากที่สุดเดี๋ยวเพื่อนๆลองดูนะคะอันนี้เป็นรูปที่เราต้องการนะมันก็อาจจะแบบเพื่อนๆ
สีมันอาจจะไม่เหมือนเนาะเพราะเราดูจากจอแต่เราดูด้วยตาเปล่าเนี่ยเราคิดว่าสีเนี้ยเหมือนที่สุดเราก็จะทำสีนี้นะคะเพื่อนๆแต่เดี๋ยวขอคิดโซลูชันเรื่องของการเคลือบก่อนไม่ให้ปูนเนี่ยมันลอกออกมานะคะก็เดี๋ยวจะขอคิดดูก่อนนะคะ เมื่อเราได้ texture ปูนที่เราต้องการแล้วเราก็เริ่มทำการฉาบเตาผิงไฟของเราทีละส่วนทีละเลเยอร์ปัญหาของการฉาบแบบนี้คือเราต้องฉาบพร้อมๆกันในขณะที่มันยังชื้นอยู่เพราะถ้าฉาบตอนปูนแห้งแล้วจะทำให้ปูนฉาบเดิมลอกออกมาซึ่งหมายถึงสิ่งที่เราทำคือเสียไปเลยค่ะจากนั้นเราก็ต้องรอให้มันแห้งแล้วก็มาดูผลงานกันค่ะเพื่อนๆค่ะนี่คือสภาพที่เราปลุกปล้ำมันมา2 วันแล้วอะค่ะไม่รู้จะเวิร์กหรือเปล่าจะถอดใจแล้วเนี่ยพอมาดูข้างนี้เมื่อเช้าก็คือมีรอยแตกเราก็เลยแกะมันออกไปเพื่อนคะมันลอกเป็นแบบนี้เลยเราก็ไม่รู้ว่ายังจะต้องใช้วิธีนี้หรือเปล่านี่เริ่มแตกมาอีกที่นึงเราเพื่อนๆดูดิวิธีนี้ยังจะเวิร์กหรือเปล่ายังไม่รู้เลยอ่ะก็วันนี้เป็นวันที่3ที่เราทำผิวของตัวเตาผิงไฟของเรานะถ้าวิธีนี้มันไม่สำเร็จอ่ะเราก็คงจะต้องเปลี่ยนไปใช้วิธีอื่นแล้วอะค่ะเพื่อนๆอันอื่นมันก็โอเคนะแต่ว่าถ้ามันลอกแบบเนี้ยเราก็คงต้องลอกออกหมดแหละก็เดี๋ยววันนี้เราจะทำอีกเป็นครั้งสุดท้ายแล้วถ้ามันไม่เวิร์กอะเราคงต้องไปใช้วิธีอื่นแล้วอะค่ะน่าเสียใจจังเลยทำตั้งนานเลอะก็เลอะแต่มันก็ต้องเป็นแบบนี้นะเพื่อนๆงาน DIY ก็ต้องมีล้มเหลวกันบ้างก็เดี๋ยวเราจะทำต่ออีกวันนี้วันสุดท้ายค่ะเพื่อนๆแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันค่ะหลังจากที่เราตัดสินใจว่าเราจะสู้ต่อกับโซลูชันนี้เราก็ทำมันอีกครั้งโดยครั้งนี้เราพยายามปรับการฉาบให้มันบางขึ้นและคิดว่ามันจะลดการแตกและหลุดล่อนแต่ผลลัพธ์ที่ได้ออกมาก็ยังคงเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือการฉาบบางไม่สามารถ cover รอยต่อที่เป็นผงฝ้าสีขาวได้โซลูชันนี้ถือว่าเฟลค่ะเพื่อนๆคะสรุปว่าโซลูชันที่2ที่เราลองมันไม่เวิร์กนะวันนี้เราก็เลยจะต้องใช้โซลูชันที่3แล้วก็คือการทาสีแล้วก็พยายามทำให้มันเหมือนคล้ายๆกับตัวปูนเปลือยนะคะก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทาสีที่เป็นสีแรกกันค่ะก่อนการทาสีเพื่อนๆควรจะลงสีรองพื้นก่อนนะคะเพื่อให้สีสามารถยึดเกาะได้ดีและสามารถปกปิดรอยต่อของชิ้นงานได้เราทาสีทั้งหมด2 รอบค่ะโดยในระหว่างรอสีแห้งเราก็ได้สลับไปทาสีตรงกล่องเตาผิงไฟให้เป็นสีดำตามแบบเพื่อนๆคะนี่คือสีที่เราได้ทาเตรียมไว้เมื่อวานนี้นะคะมันเป็นสีแรกที่มีความอ่อนกว่าสีที่เราจะทำ texture วันนี้นะคะก็เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ที่เราจะใช้ทำผิวคอนกรีตของเราดีกว่าค่ะสำหรับวันนี้นะคะนี่คืออุปกรณ์ที่เราจะใช้ทำผิวคอนกรีตของเรานะคะก็คือจะมีสีนะคะอันนี้จะเป็นสีที่เข้มกว่าสีที่เราได้เตรียมพื้นไว้นะคะแล้วก็มีตัวฟองน้ำนะคะเราก็จะมีตัวน้ำเปล่าแล้วก็มีตัวสเปรย์นะคะเพื่อที่จะทำให้มีความเจือจาง
ในบางจุดที่เราต้องการนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำ texture ผิวของตัวคอนกรีตที่เราตั้งใจ copy ให้เหมือนกับภาพ Inspo Picture ของเราดีกว่าค่ะ เริ่มเลยนะคะ เราทำการแตะสีเข้มเข้าไปทีละส่วน โดยหมุนมือให้เป็นวงกลม สีจะได้เกลี่ยๆกันไปค่ะ ถ้าตรงไหนเข้มมากเราก็ฉีดน้ำลงบนฟองน้ำแล้วตบซ้ำเข้าไปอีกรอบเพื่อลดความเข้ม หรือไม่เพื่อนๆสามารถตบเกลี่ยด้วยสีแรกทับเข้าไปอีกชั้นก็ได้ค่ะ และนี่คือผลลัพธ์เพื่อนๆคิดว่ามันพอจะเหมือนไหมคะ ตอนนี้เราคิดว่าเราแฮปปี้กับผลลัพธ์ที่ได้แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นโซลูชันนี้เราจึงให้ผ่านค่ะ หลังจากที่เราพอใจกับการทำสีเตาผิงไฟของเราแล้ว เราจึงเริ่มทำบานประตูตัวเตาผิงไฟของเราค่ะ เริ่มจากการตัดไม้เศษที่เรามีเหลือจากโปรเจกต์อื่น แล้วนำมาประกอบด้วยการเจาะยึดสกรู ซึ่งเราใช้ตัว Pocket Hole ของ Craig ในการช่วยทำรูค่ะ ส่วนสกรูนั้นเราใช้สกรูตาลิงสำหรับยึดไม้ค่ะ ก่อนการทำสีเราได้ใช้ทริมเมอร์ทริมขอบบานเพื่อให้สามารถใส่กระจกลงไปได้ แต่บังเอิญว่าเราลบฟุตเทจนั้นไปโดยไม่ได้ตั้งใจก็เลยไม่มีให้เพื่อนๆดูค่ะ ในการวางกระจกเราใช้กาวตะปูเป็นตัวยึดกระจกกับไม้ และลืมคิดไปว่าสีของกาวตะปูจะเห็นเด่นชัดมากเมื่อติดเสร็จ แต่พอดีมันอยู่ด้านในก็เลยปล่อยไปตามนั้นค่ะ แนะว่าเพื่อนๆควรใช้ซิลิโคนสีใสสำหรับยึดติดกระจกจะดีกว่านะคะ หลังจากที่กาวตะปูของเราแห้งเราก็ทำการยึดติดฉากประคองกระจกอีกชั้น ก่อนทำการติดมือจับเป็นอันดับสุดท้ายค่ะ เพื่อนๆ คะได้เวลาที่เราจะติดตั้งบานประตูเตาผิงไฟของเราแล้วนะคะ ก็ตัวบานตัวนี้เราจะใช้บานพับที่เป็นจุดหมุนแบบนี้นะคะ อยู่บนล่างนะคะ เราไม่สามารถใช้บานพับแบบปีกผีเสื้อได้เพราะว่าเราไม่มีพื้นที่ให้เจาะนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาติดตั้งบานประตูเตาผิงไฟของเรากันค่ะ ก็ตอนนี้เราสามารถจะปิดแล้วก็เปิดประตูของเราได้แล้วนะคะ มันก็จะติดนิดนึงนะคะเพื่อนๆเพราะว่าเราเองคือเราก็ไม่ได้ทำให้แบบเป๊ะเนาะ ก็อาจจะต้องลบด้านซ้ายขวาออกบ้างนะ เพราะตอนเราติดอะเราติดไม่ได้เป๊ะ ก็จริงๆก็โอเคนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะมูฟไปทำตัวไฟปลอมของเรานะคะเอฟเฟกต์ไฟปลอมก็ค่อนข้างแฮปปี้ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะทำไฟปลอมอยู่ด้านในนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปทำไฟปลอมกันค่ะ เพื่อนๆ คะนี่คือเวอร์ชัน3 ค่ะ อันนี้คือเวอร์ชัน1นี่อันนี้คือเวอร์ชัน2แล้วก็มาถึงเวอร์ชัน3ของเราค่ะ แต่ว่าเราต้องทำการต่อไฟแยกอีกที่หนึ่งนะคะ แต่ว่าอันนี้ดูท่าทางแล้วมันก็น่าจะเวิร์กก็คือคอนเซ็ปต์ก็ยังเหมือนเดิมนะคะ มีตัวทำหมอกควันนะแล้วก็เราเพิ่มตัวพัดลมไปเพื่อดูดนะคะ ให้หมอกควันมันพุ่งขึ้นตรงนี้แล้วเราจะยิงไฟขึ้นมาสะท้อนกับไอตัวที่เราไอที่ออกมานะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะอันนี้เราเปิดพัดลมอันนี้เราทำหมอกควันเพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะมีไอออกมาตรงนี้นะ
ก็ค่อนข้างที่จะพุ่งแรงทีเดียวเพราะว่าปัญหาของเรา2อันแรกเวอร์ชัน1เวอร์ชัน2ที่เราทำคือว่ามันไม่พุ่งอะค่ะก็คือมันลอยแล้วมันก็อยู่ในกระป๋องอะมันไม่ออกมาเพราะฉะนั้น movement ของตัวไฟอะมันก็จะไม่ค่อยเห็นนะคะถามว่ามันเวิร์กไหมคือจริงๆมันเวิร์กนะแต่ว่าถ้าเราได้ตัวทำหมอกควันตัวใหญ่ขึ้นเราว่ามันก็จะทำให้มีตัวควันเนี่ยเยอะขึ้นนะคะสำหรับเวอร์ชันนี้เราก็แฮปปี้นะเพื่อนๆมันใกล้จะสำเร็จแล้วก็เพื่อนๆคอยติดตามนะคะเราได้ทำการต่อไฟพ่วง3ดวงเข้าด้วยกันเพื่อใช้ร่วมกับกล่องที่เพื่อนๆเห็นก่อนหน้านี้ปัญหาสำหรับเตาผิงไฟของเราในครั้งนี้ก็คือมีพื้นที่แคบเกินไปทำให้การซอร์ซิ่งอุปกรณ์มาทำค่อนข้างยากและใช้เวลาวิดีโอของเราก็เลยออกมาล่าช้าแบบนี้ค่ะเดี๋ยวคืนนี้เราไปทดสอบไฟจำลองของเรากันนะคะนี่คือกล่องของเรานะคะเพื่อนๆที่เพื่อนๆเห็นก่อนหน้านี้นะคะตอนนี้เรากำลังจะทดสอบในความมืดนะว่ามันจะสามารถทำให้เป็นเปลวไฟแบบที่เราตั้งใจได้หรือเปล่าโดยข้างหลังเนี่ยเราได้เปิดไฟไว้แล้วนะคะเพราะว่าถ้าไม่เปิดไฟเนี่ยมันจะแบบว่ามืดมากเลยเราก็เลยเปิดไฟไว้ก่อนนะคะไฟที่เราต่อไว้3ดวงนะคะตอนนี้เรากำลังที่จะทำควันแล้วนะคะเพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะมีควันขึ้นแล้วนะเดี๋ยวเราจะดูดควันโดยใช้พัดลมที่เราต่อนะคะตอนนี้พัดลมเริ่มทำงานแล้วเพื่อนๆก็จะเห็นว่ามันก็จะมีเหมือนเปลวไฟขึ้นนะอันนี้เราใช้มือบังนิดนึงเพื่อให้ดูเห็นชัดๆมันก็จะเป็นแบบว่าเปลวไฟเนาะก็สรุปว่าการเทสของเราก็คือสำเร็จนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้ไปไว้ในตัวเตาผิงไฟของเรานะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะสร้างตัวท่อนไม้ปลอมนะคะเพื่อไปบดบังมันนิดหนึ่งเราว่ามันโอเคนะมันสำเร็จค่ะข้างหลังมันจะเป็นแบบนี้นะถ้าเรายกอันนี้ออกมาสรุปว่าโอเคนะคะเพื่อนๆคะนี่คือตัวไม้ที่เรามาตกแต่งตัวเตาผิงไฟของเรานะคะเราได้ทำกล่องสีดำนี้ขึ้นมานะคะเพื่อที่ว่าถ้าเราเอากล่องตัวอุปกรณ์พ่นหมอกควันของเราเข้ามาแล้วมันจะได้บังตัวอุปกรณ์ตัวนั้นนะคะเราก็เลยทำกล่องขึ้นมานิดนึงแล้วก็เราก็เอาไม้มาเรียงนะคะเพื่อนๆก็จะเป็นแบบนี้อันนี้ก็คือไม้จริงเพราะเราว่ามันดูแล้วมันดูสวยงามเนาะถึงแม้ว่าเราอาจจะไม่ได้เปิดไฟบ่อยๆถ้าเรานั่งดูไม้แบบนี้เรารู้สึกว่าแฮปปี้มากกว่ามันมีความสุขมากกว่าจะทำไม้เทียมนะคะก็เดี๋ยวเราจะทำการเรียงไม้ขึ้นไปอีกนิดนึงนะคะโดยใช้กาวตะปูเป็นตัวติดนะเพื่อที่เดี๋ยวเราจะได้เรียงให้มันมา cover ตัวเอาท์เล็ตที่เรามีอยู่แล้วเดิมก็จริงๆเราก็เพ้นนะคะเพ้นสีให้มันเป็นสีดำให้มันดูกลมกลืนนะแต่ว่าเราก็ยังคิดว่ามันตลกถ้ามันไม่มีอะไรบังนะพอฉายแสงขึ้นมาแล้วมันเห็นชัดมากอะไรเงี้ยเราก็เลยเดี๋ยวจะเรียงไม้เพิ่มขึ้นให้มัน cover ตัวนี้แล้วเราก็จะได้ปิดจ็อบตัวเตาผิงไฟของเราสักทีค่ะก็เดี๋ยวเรามาเรียงไม้กันค่ะ จากภาพอินสปิเรชันสู่เตาผิงเวอร์ชันของเราเอง
นี่คือทั้งหมดของการสร้างเตาผิงไฟจำลองใน EP นี้ค่ะ ก็หวังว่าเพื่อนๆคงได้อินสปิเรชันไม่มากก็น้อยสำหรับการนำไปตกแต่งบ้านเพื่อนๆบ้างนะคะ เดี๋ยว EP หน้าเราจะมาทำการตกแต่งห้องรับแขกของเราใหม่ เพื่อนๆอย่าลืมติดตามนะ ก็วันนี้ต้องบอกว่าสวัสดีค่ะ แล้วก็แฮปปี้ DIY ค่ะเพื่อนๆบ๊ายบาย